เป็นเหมือนกันไหมครับมีเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าพอสักทีไอ้โน่นก็ต้องใช้ไอ้นี่ก็ต้องจ่ายสิ้นเดือนทีเนี่ยเหมือนสิ้นใจทั้งที่เราเนี่ยครับก็ทำงานกันเต็มที่แล้วแต่ไม่รู้เงินมันหายไปไหนหมดขนาดพวกเราเนี่ยยังรู้สึกว่าจนแล้วไอ้คนจนจริงๆเนี่ยครับมันมีเกณฑ์ยังไงมีแบ่งเป็นคนจนระยะสุดท้ายเหมือนมะเร็งไหมเผื่อว่าถ้าเราเข้าข่ายเนี่ยครับอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลกับเขาบ้างถ้าอยากรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนมาดูตอนนี้กันครับจนเครียดเราก่อนจะเริ่มเรื่องของเราในวันนี้ครับผมก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อเป็นค่าขนมค่าเครื่องดื่มให้พวกเรากันได้นะครับเป็นเอเลี่ยนก็ต้องกินต้องใช้นะครับผมเอาล่ะมาก่อนอื่นเลยครับมันมีเส้นแบ่งความยากจนอยู่ครับหรือเรียกว่า poverty line อันนี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ทุกคนใช้อ้างอิงกันมากที่สุดซึ่งมาจากสถิติรายได้และรายจ่ายของครัวเรือนครับซึ่งมันมาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับผมเขาจะคำนวณจากค่าใช้จ่ายรายบุคคลที่ต้องกินต้องใช้ตามปัจจัย4ก็พวกเสื้อผ้ายูกยาตอนเจ็บป่วยแล้วก็ที่อยู่อาศัยใครที่มีรายได้ตกเกณฑ์นี้เนี่ยครับก็แสดงว่าคุณเป็นคนจนอย่างเป็นทางการซึ่งแต่ละที่ก็จะใช้เกณฑ์ไม่เท่ากันครับแน่นอนว่าในกรุงเทพนะครับมีค่าครองชีพสูงที่สุดเนี่ยเส้นก็จะอยู่สูงกว่าเขาเพื่อนก็ประมาณ 3,279 บาทนะครับขณะที่ภาพรวมเนี่ยค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศจะอยู่ที่ 2,762 บาท Congratulations, Mr. Krabs. Hello I like money ถ้ามองจากมุมคนทั่วไปนะครับเงินจำนวน 2-3 พันเนี่ยต่อให้ประหยัดยังไงไม่กี่วันก็หมดแต่ใช่ครับมันยังมีคนประมาณ 2.39 ล้านคนที่ต้องใช้เงิน 2,000 ไปตลอดทั้งเดือนอยู่จริงๆซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยครับคือกลุ่มที่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าไปทำงานและให้ความช่วยเหลือกันมาโดยตลอดถามว่าได้ผลไหมถ้าดูจากตัวเลขก็ได้ผลอยู่นะครับตลอด30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนมันลดลงจริงๆเรียกได้ว่าพอมาดู3ช่วงห่างกันช่วงละประมาณ10 ปีจำนวนคนตกเส้นความยากจนเนี่ยครับหายไปครึ่งต่อครึ่งก็นับว่าประเทศเราเนี่ยครับก็ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ครับแต่ขอโทษนะครับมันไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยเพราะยังไงเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเองจนอยู่ดีนะครับเรื่องมันมาแดงตรงที่ว่าวัดตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เห็นความเป็นคนครับการแก้ไขปัญหาความจนเนี่ยมันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำไปพร้อมๆกันจะมาดูแค่รายได้อย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับมันเลยมีเครื่องมืออื่นๆออกมาช่วยวัดความจนให้รอบด้านมากขึ้นตัวฮิตคือตัวนี้ครับ TP Map ที่เอาข้อมูลคนลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมารวบรวมกับข้อมูลของจปท.ที่มีหน่วยงานรัฐที่ลงไปเคาะประตูสำรวจในชุมชนทั่วประเทศซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นความยากจนในมิติต่างๆโดยเฉพาะตัวที่เขาเอามาใช้แล้วเห็นภาพมากขึ้นว่าจนแบบใดนั่นก็คือดัชนีความยากจนหลายมิติหรือ MPI ครับปัญหาของคนจนในดัชนีนี้เนี่ยเขาแยกหลักๆเป็น5มิติด้วยกันครับซึ่งฟังแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกรีเลทขึ้นมาบ้าง1ครับคือเรื่องสุขภาพป่วยแล้วได้ไปหาหมอไหมมีประกันสุขภาพหรือยังมีลูกเล็กแล้วได้วัคซีนได้กินนมแม่บ้างหรือเปล่าเกณฑ์ที่2ครับคือมาตรฐานความเป็นอยู่สภาพบ้านยังโอเคอยู่ไหมมีความสะอาดปลอดภัยน้ำไฟเข้าถึงหรือเปล่าเกณฑ์ที่3ครับด้านการศึกษาลูกเนี่ยมีพัฒนาการตามวัยได้เข้าโรงเรียนตามการศึกษาภาคบังคับแล้วก็อ่านได้เขียนได้คิดเลขเป็นด้านที่4ครับด้านเศรษฐกิจมีงานมีการทำมีเงินเก็บบ้างไหมมีเงินเก็บไหมเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีไงครับผมปัญหาอยู่ตรงนี้มิติสุดท้ายครับคือด้านการคุ้มครองทางสังคมและการมีส่วนร่วมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการครับได้เงินอุดหนุนไหมถ้าเข้าเกณฑ์บัตรคนจนได้ลงทะเบียนกับเขาหรือเปล่าผู้สูงอายุผู้พิการมีคนดูแลหรือไม่ซึ่งถ้าใช้เกณฑ์เหล่านี้เป็นตัวเช็คลิสต์วัดว่าเรากำลังมีปัญหาแบบคนยากจนหรือไม่เนี่ยครับผมว่ามีหลายข้อนะครับที่เราเองก็เข้าข่ายเหมือนกันYou want some of this, don't you? Yeah So call me now. Whoa! มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งครับที่ผมอยากพูดถึงครับนั่นก็คือโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่และแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำจังหวัดอำนาจเจริญเพราะว่าจะช่วยเติมมุมมองได้ดีครับว่าเราเป็นคนจนแบบไหนความโดดเด่นของงานชิ้นนี้ครับคือเขาใช้ Deep Data ครับแทน Big Data ลงไปคุยกับคนจนจริงๆรายคนแบบไม่ตัดสินครับทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นเห็นภาพตั้งแต่ที่มาที่ไปทั้งเครือญาติภาระค่าใช้จ่ายของคนเหล่านี้ครับสรุปมาได้ว่ามีคนจนทั้งหมด4ระดับครับกลุ่มแรกคืออยู่ลำบากก็เป็นอารมณ์แบบคนอยู่ใต้เส้นความยากจนอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพราะไม่มีกระทั่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตเลยกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มอยู่ยากคือมีปัจจัยพื้นฐานที่ใช้ชีวิตไปวันๆได้ครับแต่ต้องรีบช่วยให้พวกเขาสามารถหาเลี้ยงตัวเองให้ได้เร็วที่สุดกลุ่มที่3ครับเป็นคนจนที่พออยู่ได้ครับคือมีทุนสำหรับการดำรงชีพอยู่บ้างแต่ก็เปราะบางมากไม่พร้อมจะเจอบททดสอบในชีวิตอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับคือถ้าเจอโควิด -19 ทีเจอแผ่นดินไหวทีก็แทบจะล้มทั้งครอบครัวเลยและกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มที่อยู่ได้ครับก็คือมีภูมิคุ้มกันต่อสภาวะความแปรปรวนหรือความเสี่ยงต่างๆสามารถวางแผนอนาคตตัวเองได้ตามสมควรในกลุ่มนี้ถึงจะพูดได้ว่าหลุดพ้นจากความยากจนถึงแม้บางส่วนจะยังเป็นกลุ่มที่เปราะบางอาจจะต้องได้รับความช่วยเหลืออยู่บ้างก็ตามแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเห็นตัวเองอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบ้างไหมถ้ายังไม่เห็นภาพครับ The Active ทำอินโฟกราฟิกจากงานวิจัยชิ้นนี้ออกมาครับเป็นคำถามที่น่าคิดมากครับเพราะความยากจนเนี่ยบางทีมันก็มาในรูปแบบของการที่เราเนี่ยครับไม่มีจินตนาการว่าใครจะช่วยเหลือเราได้บ้างเวลาเข้าตาจนแล้วนึกหน้าใคร
ไม่ออกเพราะเราไม่มีโอกาสได้รู้จักคนที่มีฐานะสูงกว่าเลยหรือการที่เราไม่มีโอกาสซื้อของแพงกินเพราะว่าต้องเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นมากกว่าความสุขเล็กๆของเราถามว่าอยากเก็บเงินไหมแน่นอนครับเขาก็ต้องอยากเก็บกันแหละแต่ว่าเก็บแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องให้เอาออกมาใช้อยู่เรื่อยไปนะครับชีวิตแบบนี้ครับจะมีความทุกข์ยากประเดประดังเข้ามาไม่สิ้นสุดครับแก้เรื่องนึงให้รอดอีกเรื่องก็โผล่มากระทืบซ้ำทันทีโอเคครับเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่อยู่ในฐานะแบบนั้นแต่ไอ้นิยามพวกนี้มันอาจจะทำให้เรานึกภาพออกมากขึ้นครับว่าคนจนจริงๆเนี่ยเขามองโลกแบบไหนเขามืดแปดด้านยังไงส่วนคนที่ฟังดูแล้วเราก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกเนอะยินดีด้วยครับคุณไม่ใช่คนจนแต่เดี๋ยวก่อนครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนจนตามนิยามเป็นพวกที่มีเงินเดือนออกมาให้ใช้เป็นรายได้ประจำอยู่แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีอิสระทางการเงินนะครับนี่มาแล้วคุณพร้อมที่จะมีอิสระทางการเงินหรือยังอย่างแรกเลยครับคือตอนนี้รายได้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นไม่ทันค่าครองชีพอยู่แล้วครับยังไม่นับปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเช่นการผ่อนบ้านผ่อนรถหรือค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นแต่โคตรมีอยู่จริงครับเช่นภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ครอบครัวค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอย่างค่ารักษาพยาบาลซ่อมบ้านพังเอารถเข้าอู่ต่างๆแล้วไอ้อิสระทางการเงินเนี่ยบางคนเขาก็เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปด้วยนะครับว่าต้องมี passive income คือนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำงานครับก็มีเงินงอกออกมาให้ใช้แบบนั้นครับถึงจะเรียกว่าอิสระอย่างแท้จริงซึ่งมีคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศนี้ครับที่ทำได้ถ้าคุณคิดได้อย่างมหาเศรษฐีนะแม่งพูดตรงๆ easy money สุดท้ายแล้วอยากให้เห็นภาพครับว่าไม่ว่าเราจะจนจริงหรือจนใจมันไม่ใช่แค่เรื่องที่ตัวเราจัดการการเงินอย่างไรครับแต่มันอยู่ที่ต้นทุนทางสังคมที่มองไม่เห็นอีกเยอะมากซึ่งเรื่องพวกนี้ก็สัมพันธ์กับทางการเมืองและเศรษฐกิจในระดับประเทศและเป็นเรื่องของเราทุกคนครับที่ต้องร่วมกันผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงช่วงโฆษณาแฝงครับในระหว่างที่เรายังทำได้แค่นี้ถ้าใครสนใจประเด็นเรื่องความยากจนครับหรือเป็นคนที่ทำงานในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องผมขอแนะนำงานนี้ครับเท่าหรือเทียมเส้นทางความเหลื่อมล้ำคนจนเมืองซึ่งเป็นนิทรรศการของ The Active ที่พวกเราชาวเอเลี่ยนครับก็ได้เป็นพาร์ทเนอร์ในงานนี้ด้วยก็จะมีงานจัดแสดงภาพถ่ายสารคดีมีเสวนามินิฟอรัมคุยเรื่องของความเหลื่อมล้ำและข้อมูลนโยบายต่างๆงานนี้ครับจะจัดที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับผมเด็กสยามรู้กันครับว่าต้องลงสถานี BTS สนามกีฬานะครับงานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่27 กรกฎาคมและนี่ก็คือสาระเร็วครับที่ว่าด้วยเรื่องของนิยามความยากจนถ้าอยากให้เอเลี่ยนทำหัวข้อไหนอธิบายเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก่อนจะลากันไปผมอยากจะบอกว่า1 Subscribe ของทุกคนครับจะเป็น1พลังให้ทีมเล็กๆของพวกเราเนี่ยครับมีแรงเดินไปกันต่อครับไปด้วยกันไปได้ไกลครับทุกคนขอบคุณครับกดซับเก่งมาก